หญิงม่ายคนหนึ่งอาศัยอยู่กับลูกสาวและหลานสาวนางมีชื่อว่าบัวเมื่อหลายปีก่อนน้องสาวที่หนีตามผู้ชายไปได้สมสารกลับมาที่บ้านพร้อมกับลูกสาว1 คนและขออยู่อาศัยด้วยโดยขอเพียงข้าวกับที่อยู่อาศัยเท่านั้นถึงนางบัวจะเป็นคนปากร้ายแต่ก็ใจดำกับน้องสาวไม่ลงแม้น้องสาวจะทำให้นางต้องอับอายที่หนีตามผู้ชายไปก็ตามนางบัวยอมให้น้องสาวกับหลานสาวอาศัยอยู่ด้วยแต่น้องสาวของนางก็ช่วยทำงานบ้านทุกอย่างทั้งยังสอนลูกให้คอยช่วยงานอีกต่อมาไม่นานน้องสาวของนางบัวก็ป่วยจนเสียชีวิตทิ้งลูกสาวเอาไว้ให้นางบัวเลี้ยงดูต่อไปแม้จะเป็นหลานสาวแท้ๆแต่นางบัวก็ไม่ใคร่จะรักหรือใยดีกับเด็กหญิงคนนี้มากนักยิ่งเมื่อสามีของนางบัวได้ตายจากไปแล้วการกินอยู่ของที่บ้านจากที่พอมีกินไม่เดือดร้อนก็ดูเหมือนจะตึงตัวมากขึ้นนางบัวอาศัยเก็บเงินค่าเช่าที่นามาไว้กินอยู่กับลูกและหลานสาวแต่ถึงอย่างนั้นหลานสาวก็ต้องทำงานทุกอย่างเพื่อแลกกับข้าวที่จะได้กินในแต่ละมื้อรวมถึงที่อยู่อาศัยและก็ทำอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กจนกระทั่งโตเป็นสาวนางบัวให้หลานที่ชื่อว่าสร้อยคอยตำข้าวร่อนข้าวแล้วเก็บเอาไว้เพื่อหุงกินอีกทั้งยังให้ปลูกผักเลี้ยงไก่หากุ้งหอยปูปลามาทำอาหารอีกด้วยเพื่อเป็นการอยู่อย่างประหยัดเพราะเงินมีจำกัดจำเขี่ยเต็มทีแต่สำหรับบุญที่เป็นลูกสาวของนางบัวกลับกินอยู่อย่างสบายไม่เคยต้องช่วยทำงานแต่อย่างใดวันๆแค่รอคอยให้สร้อยหุงหาอาหารและยกสำรับมาให้กินเท่านั้นงานบ้านการเรือนก็ไม่เคยคิดจะทำซึ่งนางบัวก็ไม่ได้ว่ากล่าวตักเตือนลูกทั้งยังสนับสนุนอีกด้วยและบอกว่าลูกสาวจะได้มีมือสวยๆไม่หยาบกร้านเพราะทำงานหนักและยกให้งานทุกอย่างเป็นของสร้อยสำหรับสร้อยแล้วแม้จะทำงานหนักและเหนื่อยมากเพียงไรหญิงสาวก็ไม่เคยบ่นเลยโดยยึดถือคำสั่งเสียของแม่ที่บอกให้สำนึกในบุญคุณของป้าบัวที่ให้ที่อยู่ที่กินหากไม่มีป้าบัวเธอกับแม่อาจจะตายไปตั้งแต่เมื่อหลายปีที่แล้วก็เป็นได้แต่ผู้เป็นแม่ยังบอกอีกว่างานหนักแค่ไหนเมื่อได้นอนพักพอเช้าวันต่อมาก็จะกลับมามีกำลังเรี่ยวแรงเหมือนเดิมสร้อยจึงไม่เคยบ่นให้คนเป็นป้าหรือใครได้ยินว่าเธอทำงานหนักและเหนื่อยมากแค่ไหนต่อมาได้เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ฐานะทางบ้านวิกฤตเมื่อเกิดมีน้ำท่วมใหญ่ติดกันถึง2 ปีทำให้ชาวบ้านที่มาขอเช่าที่ทำนาไม่สามารถทำนาได้ชาวบ้านคนนั้นเลยหมดทุนที่จะเช่าที่ต่อไปและบอกคืนที่นาให้กับนางบัวทำให้นางบัวกลุ้มใจมากว่าจะไม่มีเงินทองเอาไว้ให้ลูกสาวและตนได้ใช้นางบัวจึงเรียกหลานสาวเข้ามาพบและบอกให้เธอออกไปหางานทำที่ในเมืองเผื่อว่าจะมีบ้านคนรวยหรือร้านค้าสักร้านที่ต้องการลูกจ้างแม้สร้อยจะไม่อยากไปเท่าไหร่แต่เมื่อได้ฟังป้าเล่าถึงสถานการณ์ที่คับขันและความยากลำบากของบ้านเธอก็จำเป็นต้องเก็บเสื้อผ้าใส่ห่อผ้าและออกเดินทางออกจากบ้านเพื่อเข้าไปหางานในเมืองสร้อยเดินทางมาจนถึงตลาดแห่งหนึ่งและได้ยินชาวบ้านพูดกันว่าบ้านของเศรษฐีนีที่ชื่อทองคำกำลังต้องการคนงานทำงานบ้านเพิ่มอีกคนแต่ไม่มีใครกล้าไปสมัครเพราะนางทองคำได้ขึ้นชื่อว่าเป็นนายจ้างที่จู้จี้จุกจิกเป็นที่สุดยิ่งตอนนี้นางป่วยเดินไม่ได้ก็ยิ่งเพิ่มความจู้จี้มากขึ้นอีกหลายเท่าบ้านนางทองคำนี่อยู่ตรงไหนหรือจ๊ะสร้อยเดินเข้าไปถามชาวบ้าน2-3 คนที่กำลังพูดคุยนินทานางทองคำอยู่อย่างออกรสออกชาติถามทำไมหรือนางหนูเองจะไปสมัครงานหรือจ้าฉันกำลังหางานทำอยู่พอดีพอได้ยินว่ามีคนต้องการคนงานในบ้านก็เลยสนใจนะจ้ะไปเป็นคนงานบ้านนางทองคำจะทนได้นานสักแค่ไหนกันเชียวคุณนายแกทั้งจู้จี้ขี้บ่นและขี้เหนียวแต่ถ้าหนูอยากจะลองไปทำงานดูแล้วก็เดินไปทางนี้นะเลยตลาดไปก็ไม่ไกลหรอก
ก็จะได้เห็นบ้านหลังใหญ่โตมีรั้วรอบขอบชิดนั่นแหละหาไม่ยากหรอกขอบใจจ้าสร้อยยกมือไหว้ขอบคุณ2-3 คนนั้นแล้วก็ออกเดินทางไปบ้านนางทองคำด้วยความดีใจที่จะได้งานทำตั้งแต่วันแรกที่มาถึงเมืองนี้บ้านของนางทองคำนั้นหาไม่ยากอย่างที่ชาวบ้านคนนั้นบอกจริงๆเพราะเมื่อเดินออกจากตลาดมาไม่นานสร้อยก็ได้เห็นบ้านหลังหนึ่งที่มีรั้วล้อมโดยรอบมองเห็นต้นไม้สูงใหญ่ให้ร่มเงาที่ยืนต้นพ้นรั้วให้เห็นหญิงสาวเลยเดินไปหยุดที่หน้าประตูบ้านแล้วก็ร้องตะโกนขึ้นมีใครอยู่แถวนี้บ้างฉันมาสมัครงานเป็นคนงานจ้าสร้อยตะโกนได้แค่2 ครั้งก็มีคนงานมาเปิดประตูให้เป็นชายวัยกลางคนที่ดูเหมือนจะเป็นคนดูแลสวนของที่นี่เพราะมือไม้ของเขายังเปื้อนดินอยู่นิดหน่อยจากนั้นเขาก็พาเธอไปพบกับนางทองคำเมื่อเดินเข้ามาในบ้านหลังใหญ่ที่สามารถเรียกได้ว่าเป็นคฤหาสน์เพราะมีขนาดกว้างขวางและมีถึง3 ชั้นสร้อยก็ถูกพาตัวมาที่ห้องโถงขนาดใหญ่ซึ่งมีหญิงชรานั่งอยู่ที่เก้าอี้ตัวยาวกำลังมองมาที่เธอด้วยสายตาคมกริบฉันไหว้จ้าคุณนายสร้อยนั่งลงที่พื้นไม่ห่างจากเก้าอี้ที่นางทองคำนั่งอยู่มาสมัครเป็นคนงานหรือใช่จ้ะที่นี่ต้องการคนงานที่ทำงานหนักได้ไม่ขี้เกียจขยันซื่อสัตย์แล้วก็ไม่ใช่พวกมือเบาชอบลักเล็กขโมยน้อยถ้าเธอมีครบทุกข้อฉันจะลองรับเธอไปทำงานที่นี่ดูฉันทำงานหนักได้จ้ะคุณนายและไม่ใช่พวกมือเบาด้วยสร้อยรีบพูดยืนยันและก็ต้องยกมือขึ้นไหว้นางทองคำอีกครั้งเมื่อคุณนายออกปากว่าจะรับเธอเข้าเป็นคนงานในบ้านแต่เงื่อนไขในการเป็นคนรับใช้ในบ้านของนางทองคำนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะนางทองคำบอกว่านางจะต้องกินข้าวที่สีใหม่ทุกวันและต้องไม่มีเศษเปลือกข้าวหรือเศษหญ้ามาปนเด็ดขาดกับข้าวก็สั่งให้ทำแบบยากแสนยากเหมือนกับไม่ต้องการให้ใครผ่านด่านของนางไปได้ง่ายๆสร้อยไม่เห็นว่าการตั้งเงื่อนไขของนางทองคำจะเป็นเรื่องยากเพราะเธออาศัยตื่นขึ้นให้เช้ากว่าทุกคนแล้วรีบมาเอาข้าวเปลือกไปใส่ครกสีข้าวซึ่งหญิงสาวถือว่าเป็นงานที่เบากว่าสมัยอยู่กับป้าบัวเพราะตอนนั้นเธอต้องตำข้าวในครกด้วยตัวเองแต่ที่นี่ยังมีเครื่องทุ่นแรงเธอแค่หมุนคันโยกไม้เท่านั้นก็จะได้ข้าวสารแล้วจากนั้นหญิงสาวก็จะนำข้าวสารมานั่งเลือกหาเศษผงออกแล้วค่อยนำไปหุงโดยคอยดูคอยเช็ดน้ำและดงข้าวอย่างดีทำให้ข้าวสวยที่หุงมีกลิ่นหอมนุ่มกำลังดีไม่เละและไม่ไหม้จนมีกลิ่นส่วนเรื่องกับข้าวที่คนครัวเคยบ่นแล้วบ่นอีกแต่สร้อยก็สามารถทำได้เป็นอย่างดีเช่นการทอดปลาตะเพียนให้กินได้อร่อยโดยไม่ต้องระวังก้างหรือเมนูสุดพิสดารอย่างผัดถั่วงอกยัดไส้หมูสับหญิงสาวก็ทำได้ตามคำสั่งจนคนครัวยังแปลกใจวันหนึ่งนางทองคำเรียกสร้อยให้เข้าไปพบที่ห้องรับแขกและให้เธอช่วยเช็ดช่วยขัดทำความสะอาดเครื่องประดับที่มีทั้งทองและเพชรสร้อยก็ช่วยงานนางทองคำเป็นอย่างดีจนกระทั่งเสร็จก็เป็นคนนำไปเก็บในห้องให้นางทองคำตามคำสั่งโดยไม่มีท่าทางตาโตหรือตื่นเต้นกับเครื่องประดับพวกนั้นสร้อยทำงานทุกอย่างตามที่ได้รับคำสั่งจากนางทองคำด้วยความตั้งใจจนกระทั่งครบ1 เดือนเธอก็ได้รับเงินค่าจ้างหญิงสาวจึงขออนุญาตลากลับบ้านเพื่อนำเงินไปให้กับป้าบัวนางทองคำก็อนุญาตและบอกให้เธอรีบไปรีบกลับสร้อยเอ่ยขอบคุณนายจ้างแล้วก็รีบออกเดินทางโดยตั้งใจว่าจะค้างคืนที่บ้านป้าบัวสัก1 คืนเมื่อหญิงสาวเดินทางมาถึงบ้านป้าบัวก็ได้นำเงินค่าจ้างที่ได้จากการทำงานบ้านนางทองคำยกให้ป้าทั้งหมดแกหายไปไหนเสียนานจนฉันนึกว่าแกตายไปซะแล้วป้าบัวเอ่ยประชดเพราะเธอไม่ได้ติดต่อกลับมาที่บ้านเลยตั้งแต่ที่ได้งานทำฉันทำงานทุกวันเลยจ้ะป้าไม่รู้จะส่งข่าวให้ป้ารู้ได้ยังไงแล้วงานที่ไปทำมันเป็นยังไงบ้างฉันไปเป็นคนงานบ้านนางทองคำจ้ะ
ช่วยเขาทำงานบ้านทุกอย่าง ทั้งทำความสะอาดบ้าน หุงหาอาหาร และช่วยงานตามที่คุณนายเรียกใช้ท่าทางงานจะสบายสินะ ถึงได้มีหน้าตาสดใสแบบเนี้ย บุญลูกสาวของป้าบัวเอ่ยขึ้นมาบ้าง ก็งานรับใช้เขาทั่วๆไปนั่นแหละ สร้อยบอกกับญาติผู้น้องก่อนจะเล่าว่าเธอต้องทำงานอะไรบ้างในแต่ละวันพอบุญได้ฟังก็ขอย่นรีบบอกว่างานหนักและเจ้านายที่จู้จี้แบบนั้นเธอจะไม่ยอมไปทำเด็ดขาดจากนั้นป้าบัวก็บอกว่าต่อไปนี้เธอไม่ต้องเอาเงินมาให้ก็ได้เดี๋ยวป้าบัวจะเข้าไปหาที่บ้านคุณนายและไปรับเงินค่าจ้างของเธอเองวันรุ่งขึ้นสร้อยจึงเดินทางกลับไปที่บ้านของนางทองคำแล้วก็ทำงานด้วยความขยันขันแข็งทุกวันเหมือนวันแรกที่เธอเข้าไปของานทำนางทองคำชอบนิสัยที่ขยันขันแข็งของสร้อยเป็นอย่างมากแต่ไม่เอ่ยปากชมเพราะกลัวคนงานคนอื่นจะไม่ชอบหน้าหญิงสาวสร้อยทำงานจนครบเดือนอีกครั้งแต่เธอไม่ได้ลากลับบ้านเมื่อนางทองคำเอ่ยถามเธอก็บอกว่าป้าจะเป็นคนมารับเงินที่บ้านนี้เองเธอไม่ได้อยู่กับพ่อแม่หรอกหรือนางทองคำเอ่ยถามจากนั้นสร้อยจึงเล่าเรื่องราวชีวิตของเธอให้นางทองคำได้ฟังและเมื่อได้เห็นว่าป้าของสร้อยจะเดินทางมารับเงินค่าจ้างของหลานและเอาไปจนหมดไม่เหลือไว้ให้สร้อยได้เก็บติดตัวเอาไว้บ้างนางทองคำก็สงสารและเห็นใจหญิงสาวเป็นอย่างมากอีกทั้งที่ผ่านมาก็เห็นว่าสร้อยเป็นคนที่ขยันเอาการเอางานเจองานหนักก็ไม่เคยบ่นหรือเลี่ยงหลบแม้แต่ตอนที่โดนนางทดสอบความอดทนเรื่องหุงข้าวหรือแม้แต่ทำกับข้าวยากๆและความจู้จี้ขี้บ่นของนางสร้อยก็ทนได้ทุกอย่างเธอเป็นคนที่ขยันและอดทนมากนะแถมยังซื่อสัตย์อีกด้วยรู้ไหมว่าที่ผ่านมาฉันแกล้งทดสอบเธอจริงๆแล้วฉันไม่ได้เป็นคนร้ายกาจหรือจู้จี้ขี้บ่นอะไรหรอกเพียงแต่จำเป็นต้องทำเพื่อทดสอบว่าจะมีคนดีๆมาคอยช่วยงานฉันหรือเปล่าก็เท่านั้นเองแต่เธอสามารถทำทุกอย่างตามที่ฉันสั่งได้โดยไม่เคยไปบ่นหรือเอาฉันไปนินทาฉันถือว่าเธอสอบผ่านนะสร้อยนางทองคำเฉลยให้หญิงสาวได้ฟังว่าที่ผ่านมาเรื่องยากๆที่เคยสั่งให้สร้อยทำนั้นก็เป็นเพราะต้องการทดสอบเธอเท่านั้นขอบคุณจ้าคุณนายที่ฉันไม่บ่นก็เป็นเพราะว่าตอนที่ฉันอยู่กับป้าฉันก็ทำงานหนักพวกนี้เป็นประจำอยู่แล้วจ้ะถึงจะเหนื่อยแต่ถ้าได้นอนพักผ่อนพอวันรุ่งขึ้นมันก็หายเหนื่อยแม่ฉันสอนมาอย่างนี้จ้ะคุณนายแม่เธอสอนลูกได้ดีมากแต่ต่อไปเนี้ยเธอไม่ต้องไปทำงานบ้านแล้วนะมาช่วยฉันทำบัญชีรายรับรายจ่ายดีกว่าฉันจะให้เงินค่าจ้างเธอมากกว่าเดิมแล้วเธอต้องเก็บเงินไว้เป็นของตัวเองบ้างนะไม่ใช่ว่าจะให้ป้าเอาไปเสียหมดเธอต้องนึกถึงตัวเองให้มากๆเพื่อต่อไปจะมีครอบครัวจะได้มีทรัพย์สินเงินทองติดตัวบ้างนางทองคำพูดสอนสร้อยหญิงสาวจึงยกมือไหว้คุณนายด้วยความซาบซึ้งน้ำใจสร้อยอยู่ทำงานกับนางทองคำในหน้าที่ใหม่และทุกเดือนป้าบัวก็ยังคงเดินทางมารับเงินค่าจ้างของเธอเหมือนเดิมแต่พอเห็นว่าสร้อยแต่งเนื้อแต่งตัวดีขึ้นไม่ได้มีความมอมแมมเหมือนเมื่อตอนที่ทำงานใหม่ๆก็สอบถามจนรู้ความว่าตอนนี้เธอได้ช่วยคุณนายทำงานในอีกหน้าที่หนึ่งแล้วและคุณนายก็ใจดีกับเธอมากนางบัวจึงรีบกลับไปบอกลูกสาวและให้ลูกสาวมาขอทำงานกับสร้อยด้วยอีกคนนางทองคำที่ได้รู้นิสัยของสองแม่ลูกจากคำบอกเล่าของสร้อยแล้วแต่ก็ยังรับบุญเอาไว้ทำงานด้วยทว่าบุญก็ทนทำงานได้เพียงแค่2 วันเท่านั้นจากนั้นก็รีบเพ่นกลับบ้านเพราะทนงานหนักและความจู้จี้ของคุณนายไม่ไหวซ้ำยังไปป่าประกาศในตลาดให้คนทั่วไปได้ฟังอีกว่านางทองคำนั้นเป็นคนที่ขี้เหนียวและจู้จี้ขี้บ่นชาวบ้านก็เลยยิ่งเชื่อคำร่ำลือเข้าไปใหญ่แต่นางทองคำก็ไม่ได้สนใจเรื่องข่าวลือพวกนี้ไม่นานนักลูกชายของนางทองคำก็กลับมาจากการตั้งกองเกวียนไปค้าขายที่ต่างเมืองเมื่อมาถึงบ้านและได้พบเจอกับสร้อยก็เกิดชอบพอในหน้าตาและนิสัยของหญิงสาว
นางทองคำรู้เรื่องนี้ก็ไม่ได้ขัดขวางอีกทั้งยังให้ตกแต่งกันอย่างถูกต้องจากเป็นคนรับใช้จนได้เลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานและมาถึงการได้เป็นลูกสะใภ้ของนางทองคำทุกอย่างล้วนเกิดจากความเป็นคนดีกับความขยันหมั่นเพียรของสร้อยแท้ๆและนี่ก็คือรางวัลตอบแทนความเป็นคนดีของเธออย่างคู่ควรที่สุด